เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูกำลังเติมพลังอยู่วันนี้เพลียหลายเรื่องหลายอย่างมากกูเผชิญกับหลายเรื่องวันนี้กูเลยเพลียหน่อยอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวกูกินกาแฟหมดแก้วกูเดี๋ยวเครื่องมันจะติดมึงใจเย็นๆตอนนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่น้ำมันเครื่องมันเก่าไปหน่อยเดี๋ยวกูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเครื่องพุ่งเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายใครกระทบกูนิดนึงกูด่าเลยเดี๋ยวแป๊บนึงรอใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะโดนด่ากันทั่วหน้าแน่ไม่ต้องกลัว